บนโซเชียลแชร์แนะนำให้กิน 5 ผลไม้มหัศจรรย์ช่วยลดน้ำตาลในเลือดสำหรับผู้ป่วยเบาหวานได้ชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ครับศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับอาจารย์ที่สถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลครับผลไม้ช่วยลดน้ำตาลในเลือดนี่จริงเหรอครับพอมีความเป็นจริงอยู่แต่บางอันก็อาจเยอะเกินความเป็นจริงหน่อยนึงผลไม้มันก็มีสารออกฤทธิ์ลดน้ำตาลได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันคงไม่ได้มีสารออกฤทธิ์ในปริมาณที่มากเพียงพอที่จะสามารถลดปริมาณน้ำตาลได้ถ้าจะให้สารนั้นออกฤทธิ์จริงๆก็ต้องกินเป็นโลครับสุดท้ายก็คุมน้ำตาลไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าเราได้น้ำตาลในผลไม้เยอะกว่าสารออกฤทธิ์เยอะครับแล้วที่เขาว่า5ผลไม้มหัศจรรย์นี้จะช่วยได้จริงหรือไม่1ส้มโอวิตามินซีก็ใช้ได้ครับใยที่เราเห็นขาวๆนั่นแหละคือใยอาหารไฟโวนอยด์ก็มีครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าผลไม้อื่นไม่มี2แอปเปิลเส้นใยสูงสีเขียวดีกว่าสีแดงช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้มันไม่ช่วยลดนะครับเพราะในแอปเปิลเองก็มีน้ำตาลแต่แทนที่มันจะขึ้นเร็วๆเนี่ยมันก็ขึ้นช้าลงเส้นใยสูงใช้ได้นะครับเขียวกับแดงก็ไม่ได้ต่างกันมากมายนะครับ3ฟักทองก็ช่วยลดน้ำตาลในเลือดมันลดยากส่วนใหญ่งานวิจัยไปสกัดเอาสารออกมาทดลองเราไม่กินฟักทองเป็นผลไม้นะครับฟักทองเป็นผักที่ให้แป้งเยอะเป็นใยอาหารด้วยถ้าจะกินบ้างแทนที่ในส่วนของข้าวสวยก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่เลือกได้4ถั่วเปลือกแข็งช่วยคุมน้ำตาลในเลือดเขาบอกให้กินไม่เกิน1ถ้วยต่อวันจริงๆถ้วยหนึ่งก็เยอะมากแล้วนะครับสักฝ่ามือหนึ่งพอดีกว่าครับคือถั่วไม่ใช่ผลไม้ถั่วเปลือกแข็งเนี่ยประโยชน์ที่ได้จากมันคือไขมันชนิดดีช่วยป้องกันความเสี่ยงในการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ากินเยอะเกินไปมันก็ให้พลังงานที่สูงขึ้นได้เหมือนกัน5เชอร์รี่มีสารแอนโทไซยานินช่วยลดน้ำตาลในเลือดอาจจะเป็นการกล่าวอ้างที่เยอะไปหน่อยครับมันมีแอนโทไซยานินจริงผลไม้อันอื่นก็มีเหมือนกันจริงๆก็ดีนะครับเพราะว่ามีแร่ธาตุค่อนข้างหลากหลายกินเป็นเชอร์รี่สดดีกว่าเชอร์รี่เชื่อมจะมีน้ำตาลเยอะมากไม่แนะนำมีผลไม้ที่คนเป็นเบาหวานห้ามกินไหมครับที่เขาลิสต์ว่าต้องห้ามมันเป็นผลไม้ที่มีปริมาณน้ำตาลเยอะแต่นั้นก็ไม่ได้หมายความว่าห้ามกินโดยเด็ดขาดตลอดชีวิตกินได้ถ้าเรารู้ปริมาณที่มันเหมาะสมแทนที่ว่าจะกินไม่กินเปลี่ยนมารู้ดีกว่าว่ากินได้ครั้งละเท่าไหร่ก็สามารถจะกินผลไม้ได้ทุกชนิดเลยแหละครับผลไม้มื้อละ1ส่วนผลไม้ให้คาร์โบไฮเดรตประมาณ15กรัมส้มโอ2กลีบเท่ากัน1ส่วนหรืออย่างแอปเปิล1ส่วนคือ1ลูกเล็กเชอร์รี่ก็10ลูกแต่ถ้ากะปริมาณแบบง่ายที่สุดเลยนะครับจานเล็กๆอะครับวันหนึ่งไม่เกิน2จานอยากกินอะไรก็จัดใส่จานนั้นเอาแบบพอดีสวยครับอันไหนที่เรารู้ว่ามันหวานมากแล้วก็อาจจะจัดไม่ต้องพูนจานมากอ่านบทความนี้ถึงย่อหน้าสุดท้ายก็มาเผยไต่นะครับว่าขายชาสมุนไพรนี่เองแล้วชาช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้เหรอครับมีงานวิจัยที่บอกว่าการดื่มชาที่ไม่ใส่น้ำตาลอาจจะสัมพันธ์กับการควบคุมน้ำตาลได้ดีขึ้นดื่มได้ครับแต่ไม่ต้องไปคาดหวังเยอะต้องซื้อชาสูตรเฉพาะที่เขาขายกันนี่เลยไหมครับก็คิดว่าไม่จำเป็นนะครับที่ขายทั่วไปก็มีประสิทธิภาพเหมือนกันขอให้เป็นชาที่เอามาชงเองดังนั้นสรุปแล้วบทความนี้เป็นยังไงครับจะมีบางส่วนที่ทำให้คนเข้าใจผิดไม่ค่อยอยากแนะนำให้แชร์เท่าไหร่ครับสิ่งที่สำคัญกว่าการกินอะไรเพื่อรักษาคือกินอย่างไรให้ลดความเสี่ยงนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ตั้งสติคิดวิเคราะห์ดีๆก่อนที่จะแชร์นะคะสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์